วัสดีค่ะกลับมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะมีอีกเมนูหนึ่งค่ะชื่อคัพเค้กกระต่ายค่ะคัพเค้กก็ทำแบบธรรมดาเลยค่ะแล้วก็วันนี้เราใช้เป็นแป้งที่ใส่ตัวผงโกโก้ลงไปมีความเข้มข้นสุดๆเลยค่ะแล้วก็ส่วนตัวข้างหน้านะคะวันนี้จะพามาปั้นกระต่ายมุดสนามหญ้ากันค่ะถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะคะว่าทำยังไงมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูคัพเค้กกระต่ายเริ่มจากส่วนผสมตัวคัพเค้กก่อนนะคะผงโกโก้แป้งอเนกประสงค์น้ำตาลนมสดชนิดจืดน้ำมันน้ำเปล่าน้ำตาลไอซิ่งเนยจืดไข่ไก่เบกกิ้งโซดากลิ่นวานิลาค่ะน้ำตาลฟองดองนมข้นหวานกลิ่นวานิลาสีเขียวใช้สีเจลหรือสีน้ำก็ได้ค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มทำเมนูคัพเค้กกระต่ายกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราต้องทำแป้งคัพเค้กกันก่อนค่ะวันนี้นะคะสูตรแป้งคัพเค้กนี่มาใช้เป็นเหมือนคัพเค้กรสช็อกโกแลตนั่นเองค่ะเริ่มจากการตีไข่กับน้ำตาลก่อนค่ะให้เข้ากันนะคะขอใช้ครึ่งก่อนแล้วตอนนี้นะคะก็น้ำตาลกับไข่ก็เริ่มเข้ากันนะคะเราก็จะเริ่มใส่ส่วนผสมของเหลวอื่นๆลงไปก็จะมีเป็นนมนะคะนี่เลือกใช้เป็นนมจืดนะคะแล้วก็น้ำมันค่ะตัวน้ำมันอันนี้ใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะเราก็จะจริงๆสูตรที่ใส่น้ำมันพืชจะมีความนุ่มต่างกับสูตรที่ใส่เนยค่ะสูตรที่ใส่น้ำมันพืชมันจะมีความเหมือนเบากับฟูกว่าแต่ว่าสูตรที่ใส่เนยเขาจะหอมกว่าแต่ว่ามีความแน่นของเนื้อก็แล้วแต่ว่าชอบสูตรไหนนะคะเราก็จะใส่ของเหลวทั้ง3อย่างแล้วก็ตีพอเข้ากันค่ะค่ะตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆสูตรนี้เนี่ยใช้มือตีก็ได้นะไม่เหนื่อยมากนะคะตามด้วยสุดท้ายค่ะก็จะใส่ที่เป็นของเป็นผงรวมกันไปทั้งหมดนะคะซึ่งตรงนี้นิมร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ร่อนเนี่ยก็สามารถร่อนทุกอย่างรวมกันก็ได้นะคะเหมือนกันทุกตัวเลยกลิ่นวานิลาอะไรใส่ไปให้หมดนะคะแล้วก็ตีต่อพอเข้ากันค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวนิมจะนำตัวนี้นะคะไปใส่ในส่วนของถ้วยคัพเค้กค่ะแล้วก็เข้าเตาอบค่ะเราจะใช้ไฟอยู่ที่150องศานะคะบนล่างค่ะแล้วก็อบประมาณ 10-15 นาทีค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะเอาละค่ะระหว่างที่เราพักแป้งตัวคัพเค้กให้มีการเย็นลงนะคะนิมก็จะทำตัวหน้าเตรียมไว้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าบัตเตอร์ไอซิ่งนะคะก็จะมีเนยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราจะใช้เนยในการทำให้มันเซตตัวแล้วก็ตีพอเข้ากันก่อนตอนนี้เนยนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะจะดูเยอะน่าตกใจนิดนึงแต่ว่าน้ำตาลไอซิ่งมันก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้แบบตีกับเนยแล้วมันจะมีความละเอียดของการแต่งหน้านะคะค่อยๆทยอยใส่ทีละครึ่งค่ะเราก็จะตีให้เขาพอเข้ากันก่อนแล้วก็จะใส่เพิ่มลงไปนะคะเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะก็จะมีกลิ่นวานิลาค่ะกลิ่นวานิลาก็จะช่วยให้เหมือนแบบตัวครีมของเรามีความหอมของวานิลามากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวนมข้นหวานค่ะเขาจะช่วยเรื่องแบบบางทีเนื้อของไอซิ่งกับเนยมันเหมือนไม่สมูทไม่เนียนละเอียดพอค่ะตัวนมข้นก็จะช่วยเพิ่มความละเอียดให้ได้นะคะก็ตีต่อค่ะ ก็จะปาดทุกอย่างรวมกันค่ะจริงๆตอนนี้เนื้อก็คือเกือบได้แล้วนะคะ
เราจะตีต่ออีกประมาณแบบ10 วินาทีอีก เพื่อให้มันเข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็จะใส่เป็นสีวันนี้นะคะตัวเนยตัวนี้ค่ะเราจะทำเป็นสนามหญ้าเพื่อให้ตัวกระต่ายมุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะใส่ก็คือสีเขียวเพื่อเป็นสนามหญ้านั่นเองค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นตัวคัพเค้กนะคะคัพเค้กที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นิ่มก็ใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ150 องศาประมาณ10 นาทีค่ะหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้นิ่มก็ทิ้งไว้ให้เย็นในตู้เย็นนะคะถ้าเกิดว่ารีบแต่ว่าถ้าเกิดว่าปกติก็ทิ้งไว้ธรรมดาก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเป็นถุงบีบที่เราใช้หัวบีบเบอร์233นะคะจะเป็นหัวบีบที่แบบเป็นรูๆค่ะเพื่อเราจะไว้ทำสนามหญ้าค่ะโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการบีบกันเลยค่ะก็บีบลงไปเริ่มจากตรงกลางก่อนก็ได้นะคะบีบขึ้นไปตรงๆได้เลยนะคะถ้ามันเป็นเส้นไม่นี่เดี๋ยวเราบีบย้ำได้นะคะมันแล้วแต่ครีมที่เราใช้ด้วยเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสนามหญ้าเพื่อรอน้องกระต่ายน้อยนะคะก็เดี๋ยวนิมจะเก็บตัวนี้ไว้นะคะถ้าเกิดว่าใครกลัวที่ละลายหรือว่าอากาศร้อนจัดก็นำไปเข้าตู้เย็นรอพักไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับมาดูวิธีการปั้นกระต่ายกันค่ะค่ะนี่ก็ได้เวลาของการปั้นกระต่ายค่ะวันนี้กระต่ายที่นิมดีไซน์ค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของกระต่ายมุดหญ้าเพราะฉะนั้นจะเห็นแต่ตัวข้างหลังมันนะคะก็อันนี้นะคะเป็นในส่วนของน้ำตาลซองดองนะคะมีขายตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปเลยค่ะซึ่งเขาจะมีเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีชมพูสีต่างๆแต่ว่าถ้ากรณีใครใช้ไม่เยอะค่ะก็เอาสีขาวไปใส่สีชมพูที่เป็นสีเจลนะคะแล้วก็บีบนวดให้เข้ากันมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะโอเคคราวนี้เราจะมาเริ่มปั้นกระต่ายกันนะคะอันดับแรกนะคะสิ่งที่ควรระวังคือตัวแป้งตัวนี้ค่ะมันจะแข็งง่ายมากๆนะคะก็ต้องห้ามโดนอากาศเย็นจัดหรือว่าลมนะคะก็คือนิมจะต้องห่อไว้ตลอดนะคะอันดับแรกก็จะมาปั้นตัวก้นกันก่อนนะคะก็ก้นเขานิดหนึ่งหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหางเดี๋ยวนิมจะทำอันเล็กอันใหญ่เลยนะคะก็แล้วแต่ว่ากระต่ายเราอยากได้ไซส์ประมาณไหนถ้าเกิดว่าหางถ้าเกิดทำตัวที่ใหญ่กว่านี้แล้วหางมันแปะไม่อยู่นะคะแนะนำให้ใช้ไม้จิ้มฟันแต่ว่าเวลาทานอย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันออกนะคะเสร็จแล้วก็เป็นในส่วนของเท้าค่ะ2 ก้อนนะคะก็ปั้นกลมๆก่อนก็ทำแบนอันนี้คือเหมือนเท้าที่เราจะแปะนะคะแต่ว่าต้องมีดีเทลของเท้านิดนึงนะคะวางพักเขาไว้ก่อนหลังจากนั้นสีชมพูค่ะเราก็จะทำเหมือนอุ้งเท้าน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ทุกชิ้นส่วนแล้วค่ะที่เหลือก็แค่นำมาประกอบกันนะคะก็แปะเท้าเขาลงไป2 ข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็นำไปประกอบกับตัวคัพเค้กสนามหญ้าของเราได้เลยค่ะค่ะนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสนามหญ้าและกระต่ายคราวนี้ก็ถึงเวลาการประกอบร่างค่ะก็หยิบขึ้นมาแล้ววางตรงกลางหรืออยากได้มุมไหนก็วางได้เลยนะคะเดี๋ยวหามุมก่อนโอเคนะคะก็วางลงไปใช้วางมุมก็ได้นะคะหรือจะวางตรงกลางก็ได้
เราสามารถบีบหญ้าเพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางแล้วมันล้มหรือมันอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยเป็นกระต่ายมุดหาของทาน โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้เมนูเก๋ๆน่ารักนะคะ แล้วก็สามารถทำขายได้แบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย